สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำให้ชวนชมออกดอกวิธีที่2นะครับคือการยกต้นจะเรียกว่าเปลี่ยนดินหรือเพิ่มดินก็ได้แต่เราจะยกต้นยกรากขึ้นนะครับวิธีนี้จะช่วยให้ดินเขาล้วนขึ้นนะครับลำต้นเขาสวยขึ้นไอสิ่งที่จมอยู่ในดินเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นนะครับสามารถจะตัดแต่งรากได้นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีต้นหนึ่งที่มันจมอยู่ในดินนานแล้วผมจะเปลี่ยนดินยกต้นทำพุ่มพร้อมๆกันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าพัฒนาการของการตัดรากตัดแต่งรากตัดแต่งทำพุ่มพร้อมกันแล้วก็เปลี่ยนดินเนี่ยในกระบวนการเดียวกันต้นไม้เขาจะมีการพัฒนาการยังไงเขาจะออกดอกให้เราชมไหมเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะครับผมจะทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับไปทำพร้อมๆกันครับจะเห็นว่าต้นนี้ก็ยอดเนี่ยยาวยืดยาดเหมือนกันนะครับไปออกดอกที่ปลายไม่สวยเลยครับผมก็จะตัดสร้างพุ่มเขาก่อนนะครับอย่างที่เมื่อคลิปที่แล้วบอกว่าตัดเหนือตาคือรอยของใบที่ร่วงลงไปนะครับกะให้มีตาซ้ายขวาเขาก็จะแตกตาซ้ายขวาครับแต่ถ้าเราตัดแล้วตาสุดท้ายที่อยู่ติดกับแผลเนี่ยเป็นตาบนล่างเขาก็จะออกบนล่างนะครับซึ่งมันก็จะไม่สวยครับเลือกตาซ้ายขวาดีกว่าครับแบบในภาพนะครับผมจะตัดห่างประมาณสัก 3-4 นิ้วพอครับเพื่อจะสร้างพุ่มอาจจะมีการตัดครั้งที่2ในปีหน้าครับอย่างที่บอกครับนอกจากตัดทำพุ่มแล้วในต้นนี้เนี่ยผมจะยกรากนะครับเพื่อยกต้นให้สูงขึ้นแล้วก็จะได้สร้างโคนสร้างลำต้นที่สวยงามแบบที่เราจินตนาการไว้ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปนะครับตอนนี้ลื้อออกมาก่อนไม่ให้รากเขาช้ำมากต้องค่อยๆโยกออกแล้วดึงนะครับรากเขาจะได้ไม่ขาดมากเขาจะได้ไม่ช้ำครับนี่นะครับรากที่ขึ้นมาจากดินใหม่ๆเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับจะยึดติดกันหมดอย่างที่เราเห็นนะครับหมายถึงว่าเราไม่สามารถจะง้างเขาออกได้เลยครับเราจะเล็มรากเล็กๆน้อยๆรากฝอยออกให้หมดนะครับเพราะผมคิดเอาไว้แล้วว่าเราจะเหลือประมาณ3รากใหญ่ๆไว้เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นรากฝอยรากเล็กๆเนี่ยตัดออกได้เลยครับไม่สวยนี่ก็เป็นรากชิ้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่ง1ไม่สวยครับ2ไปหลบข้างใน3เมื่อโตแล้วมันจะเบียดกันเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งน่าเกลียดครับเอาออกเลยนะครับเราวางแผนว่าผมจะให้เป็น3ขาครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เลยจาก3ขาแล้วเนี่ยผมจะตัดออกเลยใช้มีดที่คมและก็สะอาดนะครับแล้วก็ระวังมือเราเองด้วยครับ
นะครับจะมีรากชิ้นนี้3 ขานะครับอันนี้ชิ้นใหญ่เนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นครับชิ้นหนึ่งอันนี้ตัดออกเลยดีกว่าครับอย่าไปเสียดายนะครับจะเหลือประมาณ3 ขาใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่เราง้างไม่ออกครับตอนนี้เพราะว่าต้นเขาจะแข็งถ้าเราไปฝืนเขาเนี่ยหักได้เลยนะครับเมื่อเราได้รากใหญ่ที่เราต้องการแล้วเราก็มาเล็มรากฝอยที่เราไม่ต้องการออกให้หมดเลยนะครับเพราะเราลงปลูกใหม่เนี่ยรากเขาจะเกิดใหม่ที่ปลายครับอันไหนที่เกิดที่ต้นที่ลำต้นเนี่ยพยายามตัดออกครับผมก็จะนำไปวางใต้เงาต้นไม้นะครับไม่จำเป็นต้องร่มเลยทีเดียวแต่ถ้าวางในร่มก็ได้ครับแต่อย่าให้โดนความชื้นนะครับใต้เงาแบบนี้อันนี้2 อาทิตย์แล้วนะครับยอดที่เราตัดทำพุ่มเนี่ยก็เริ่มแตกแล้วครับแตกทุกยอดเลยนะครับเห็นไหมครับสังเกตให้ดีนะครับชวนชมแม้ไม่ได้ปลูกในดินนะครับเอาขึ้นมาทิ้งเอาไว้2 อาทิตย์ใบเขาก็ยังอยู่เห็นไหมครับยังแข็งแรงยังสดใสอยู่เพราะเขามีน้ำจากลำต้นเลี้ยงทีนี้ลองมาดูที่รากไหมครับรากที่ขึ้นมาตอนแรกจะเป็นสีขาวๆจำได้ใช่ไหมครับตอนนี้รากสีขาวที่ปลายเนี่ยจะเป็นเขียวแล้วเริ่มอ่อนแผลที่ตัดไปเนี่ยนะครับก็เริ่มแห้งแบบเห็นได้ชัดนะครับโดยที่ไม่ต้องทายาไหมครับแต่พยายามอย่าโดนน้ำนะครับแผลสวยมากเลยด้วยนะครับยุบเข้าไปข้างในนี่ถือว่าโอเคไม่มีเน่าครับลองมาง้างดูนะครับเขาก็เริ่มง้างออกจากกันได้แล้วเห็นไหมครับเขาจะเริ่มให้ตัวยืดหยุ่นได้ครับแต่ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆดัดทีนี้การที่จะให้เขายืดออกไปตามมุมหรือองศาที่เราต้องการเนี่ยเราก็ต้องทำการดัดครับผมจะใช้ท่อ PVC เนี่ยนะครับตัดแล้วก็ดัดทางเขาออกมาครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับตัดทางง้างในมุมที่เราต้องการได้ครับผมก็จะใช้สกอตเทปนะครับซึ่งเป็นกระดาษเนี่ยเป็นตัวรัดระหว่างท่อ PVC กับต้นไม้ครับจะได้ไม่เกิดการช้ำครับอีกหน่อยเขาจะเน่าเองได้ผมก็จะทำแบบเดียวกันทั้ง3 ขานะครับเพียงแต่ว่าเราจะหาองศาแล้วก็ง้างกันออกไปให้สวยงามเมื่อเวลาปลูกนะครับหากท่านสนใจผลงานของผมที่ผ่านมาในช่อง DIY by Git ขอให้พิมพ์ DIY by Git ตามนี้นะครับ DIY by Git จะเว้นวรรคหรือติดกันก็ได้ใน Google ครับหรือตามนี้ครับ E3 for home hashtag ก่อนนะครับ hashtag E3 for home หรือ E3 for home จะพิมพ์ติดกันหรือเว้นวรรคก็ได้ครับเซิร์ชใน Google ท่านจะได้พบกับช่อง DIY by Git และผลงานอีกมากมายที่ผ่านมาครับและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ
เมื่อได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็นำลงปลูกเลยครับผมปลูกในกระถางเดิมนะครับเราต้องจัดทรงตั้งให้มันได้องศาสวยงามตามที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกทับลงไปอย่างที่บอกครับวัสดุปลูกที่ดีที่สุดของผมตอนนี้ก็คือมะพร้าวสับหยาบมะพร้าวสับใหญ่นะครับผมใช้มะพร้าวสับใหญ่อย่างเดียวเลยครับโดยเฉพาะในหน้าฝนอาจจะมีดินประกอบไปบ้างโรยหน้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ลดน้ำลงไปนะครับให้ดินเนี่ยลงไปตามช่องว่างที่เหลืออยู่ด้านล่างในกระถางนะครับทุกครั้งที่ปลูกต้นไม้ควรจะใส่น้ำลงไปเพื่อให้ดินเนี่ยลงไปในช่องว่างต่างๆในกระถางนะครับรากเขาจะได้ถูกอุ้มซับด้วยดินโดยรอบแล้วก็ออกรากได้ง่ายครับจากนั้นนะครับเราก็เอาหินมาวางไว้ด้านบนเหมือนเดิมเพื่อความสวยงามแล้วก็กันดินเวลาโดนน้ำเวลารดน้ำแล้วมันกระเด็นนะครับได้ประโยชน์หลายทางครับก็เป็นอันปลูกเรียบร้อยนะครับรดน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็รอดูความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับยอดตอนที่เราลงปลูกนะครับ2 อาทิตย์หลังจากที่เราเอาขึ้นจากดินเขาก็แตกแบบนี้ครับหลังจากปลูกมาได้1 อาทิตย์นะครับยอดเขาก็เริ่มแตกออกมาสวยงามแล้วเป็นสัญญาณว่าถ้ายอดเขาเริ่มเดินแสดงว่าเริ่มมีรากงอกออกมาครับรวมแล้วก็3 อาทิตย์หลังจากถอนขึ้นมานะครับหลังจาก1 เดือนผ่านไปนะครับดอกชุดแรกก็เริ่มบานนะครับค่อยๆทยอยบานทีละยอดครับถัดมาอีก1 อาทิตย์นะครับดอกก็เริ่มบานสวยขึ้นหลายๆช่อก็บานสวยขึ้นนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยครับตัดทำพุ่มยกรากนะครับแล้วก็จัดทรงสมัยถ้าเรามีโอกาสชวนชมของเราก็จะสวยงามขึ้นมาทุกต้นนะครับเปลี่ยนดินให้เขาแต่รดน้ำสัปดาห์ละหนเท่านั้นนะครับสำหรับของผมชวนชมไม่ชอบน้ำครับแต่ขาดน้ำมากไม่สวยอาทิตย์ละครั้งชอบแดดจัดครับให้อยู่กับแดดจัดๆชวนชมของท่านก็จะสวยงามทุกๆต้นครับขอให้ประสบความสำเร็จในการปลูกชวนชมนะครับได้ชมดอกไม้สวยๆทุกๆต้นแบบนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ